ช่วงหลายปีที่ผ่านมาวิกฤตหมอกควันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทยสำหรับตัวอย่างวิกฤตหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ข้อมูลจากการสำรวจปี 2555 หมอกควันมีแหล่งกำเนิดมาจากการเผาไหม้ในเขตป่าไม้ 72% รองลงมาเป็นเขตเกษตรกรรม 26% ที่เหลือเช่นในเขตชุมชนมีอยู่ 2%เราจะบริหารจัดการไฟป่าได้อย่างไรจากการศึกษาเราค้นพบว่าป่าแต่ละพื้นที่มีวิธีการจัดการไฟป่าที่แตกต่างกันไปตามนิเวศป่ารวมถึงลักษณะทางเศรษฐกิจและสังคมที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ป่าแต่ละแห่งซึ่งต้องศึกษาและทำความเข้าใจในแต่ละพื้นที่อย่างถี่ถ้วนและรอบคอบก่อนเราจะยกตัวอย่างการจัดการไฟป่าในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันไปสำหรับป่าที่มีลักษณะเป็นป่าดิบเขาเช่นป่าในพื้นที่ของบ้านขุนแตะตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่วิธีหนึ่งที่ใช้กันมานานก็คือการทำแนวกันไฟกว่า15 กิโลเมตรชาวบ้านจะช่วยกันกวาดใบไม้ต่างๆที่อยู่บนพื้นที่ป่าออกเป็นแนวยาวเพื่อทำให้ขาดความต่อเนื่องของเชื้อเพลิงเมื่อเกิดไฟขึ้นไฟก็ไม่สามารถที่จะลามต่อไปยังพื้นที่ส่วนที่ต้องการคุ้มครองได้และทุกครั้งที่เกิดไฟขึ้นชาวบ้านก็จะร่วมมือกันเข้าดับไฟแต่ในป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณบางพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงและมักจะเกิดไฟอยู่เสมอการทำแนวกันไฟเพียงอย่างเดียวจึงไม่สามารถจะจัดการไฟป่าได้ที่หมู่บ้านแม่เตี้ยใต้มีพื้นที่ป่าเต็งรังประมาณ 1,800 ไร่ซึ่งสามารถสะสมเชื้อเพลิงได้ถึง 1,800 ตันต่อปีซึ่งการป้องกันเชื้อเพลิงที่สะสมมาทั้งปีปริมาณมหาศาลขนาดนี้ไม่ให้ติดไฟลุกลามนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้วิธีการจัดการไฟป่าสำหรับป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีมาแล้วในหลายประเทศคือการชิงเผาในปีที่ผ่านมาบ้านแม่เตี้ยจึงได้ชิงเผาใบไม้และกิ่งไม้แห้งที่เป็นเชื้อเพลิงได้บนพื้นป่าจำนวน750 ตันก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวิกฤตหมอกควันโดยแบ่งเผาเป็นพื้นที่ย่อยๆทีละส่วนเพื่อไม่ให้เชื้อเพลิงสะสมมากเกินไปหลังจากนี้เชื้อเพลิงที่เหลืออยู่จะไม่มีความสามารถพอให้เกิดไฟป่ารุนแรงจนสร้างปัญหาได้อีกแต่สำหรับที่หมู่บ้านท่าแสลอำเภอฝางแม้มีสภาพเป็นป่าเต็งรังเหมือนกันแต่ต้นไม้และใบไม้ในป่านั้นส่วนมากเป็นใบตองตึงที่สามารถขายเพิ่มรายได้ชาวบ้านจึงช่วยกันเก็บใบตองตึงก่อนเข้าสู่ช่วงวิกฤตหมอกควันทำให้เชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ในป่ามีน้อยและไม่มีความสามารถพอที่จะทำให้เกิดไฟป่าที่รุนแรงได้ส่วนที่ตำบลทาเหนือเนื่องจากชาวบ้านต้องอาศัยและประกอบอาชีพหาของป่าถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมาป่าจะแห้งแล้งจนชาวบ้านไม่สามารถประกอบอาชีพได้ชาวบ้านจึงต้องใช้วิธีป้องกันอย่างเต็มความสามารถเพื่อไม่ให้ไฟเข้าสู่ป่าได้ป่าแต่ละแห่งมีวิธีบริหารที่แตกต่างกันไปเพื่อให้การบริหารจัดการไฟป่าเป็นไปได้อย่างถูกต้องเหมาะสมใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลไฟป่าเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยจัดการไฟป่า1คนต้องดูแลพื้นที่ป่าจำนวน 7,500 ไร่จากขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดประมาณ2 ล้านไร่ป่ามีพื้นที่อยู่อีกกว่า8 ล้านไร่ที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลกุญแจสำคัญของการดูแลและบริหารจัดการพื้นที่ป่าทั้งหมดในจังหวัดเชียงใหม่จึงไม่ใช่อยู่ที่ภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวแน่นอนความเป็นไปได้ที่จะแก้ปัญหาไฟป่าจึงอยู่ที่ชุมชนกว่า 1,350 ชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดในพื้นที่ป่าจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสมจากทุกภาคส่วนให้มีความสามารถในการบริหารจัดการไฟป่าได้อย่างเป็นระบบสอดคล้องกับสภาพป่าและเงื่อนไขในแต่ละพื้นที่ถ้าเราแก้ปัญหาเฉพาะช่วงที่มีควันเราก็ต้องเจอควันกันทุกปีคำถามก็คือเราจะร่วมสนับสนุนชุมชนเหล่านี้เพื่ออากาศของเราได้อย่างไร